สวัสดีครับวันนี้เราอยู่บนบุญลุงต้นนี้ครับเราจะมาดูว่าทะเลหมอกสวยขนาดไหนแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้นอนที่นี่เราเพิ่งมาตี 5เมื่อกี้นะครับเพื่อมาดูความสวยงามของที่นี่ครับไปชมกันเลยครับตอนนี้เรามาลุ้นกันที่บุญลุงต้นนี้บ้านดอนนะครับว่าหมอกมันจะสวยขนาดไหนนะครับโอเคขึ้นไปข้างบนต่อ